กิ่งไม้นะครับกำลังจะเอาเป็นเหล็กขึ้นนะครับเป็นเหล็กยาวก็รถอีกวิกเตอร์500ครับคันนี้6ล้อใหญ่มันเป็นแคท 315D2 นะครับเรียบร้อยก็ยังไม่ไปเรื่องออกจนหมดเลยเหรอพี่มันมียาวไปถึงนู่นเลยเหรอมันมียาวไปถึงนู่นเลยเหรออันเล็กไงไม่รู้เหมือนกันโอ้ยรถโยกเลยแน่นมากนะครับโอ้สุดกระดกเลยนะครับมีต้นมะพร้าว
ปันหักอะปันหักเลยครับครับเบิ่งไประวังปันหักเลยปันหายแล้วเหรอโอ้ยป่าราบเลยเรียบร้อยโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม